สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่คลาส Basic Unreal Engine นะครับภาคนี้จะเป็นภาคที่เราทำความรู้จักแล้วก็ตัดเตรียมโมเดลกันนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Unreal Engine นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ text ให้เผื่อเพื่อนๆจะได้ search ใน Google ก็ได้นะครับก็คือ www พิมพ์คำว่า Unreal Engine นะครับตอนนี้ Unreal Engine อาจจะเป็นเวอร์ชั่น5กันแล้วนะครับเริ่มแต่5เป็นต้นไปซึ่งก็จะช่วยก็เซิร์ชใน Google ได้เลยนะครับก็จะเจอ Unreal Engine นะครับ The most powerful ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องล็อกอินและสมัครเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Unreal Engine ก่อนนะครับซึ่งก็อันนี้ผมก็ได้สมัครไปแล้วนะครับผมก็จะใช้ Account ที่ผมมีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปที่ตัวproduct นะครับแล้วไปที่ Unreal Engine 5นะครับเราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ในลักษณะดังกล่าวนะครับเขาก็จะแนะนำว่าอันนี้จะเป็นงานตัว Matrix Awaken นะครับมีฉากมีอะไรสวยงามเลยนะครับลองสไลด์ดูได้ตรงนี้นะครับให้เราคลิกที่หัวข้อดาวน์โหลดตรงด้านขวามือนี่ได้เลยนะครับแล้วพอเราคลิกหัวข้อดาวน์โหลดทุกอย่างก็จะฟรีหมดนะครับ Unreal Engine ทุกอย่างก็ฟรีหมดเลยแต่ว่าตัวที่จะเปิดงานแล้วอินสตอลครั้งแรกของเราก็คือตัว Epic Game Launcher นะครับเป็นตัวที่คอนโทรลเลอร์ตัว Unreal Engine นะครับเราก็ดาวน์โหลด Launcher นะครับหลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วก็อินสตอลนะครับพออินสตอลตามที่เขาแนะนำอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วผมอินสตอลไปแล้วนะครับผมจะเจอไม่อินสตอลต่อนะครับพอดาวน์โหลดแล้วอินสตอลตัวนี้มันฟรีอยู่แล้วนะครับเป็นตัวฟรีอยู่แล้วก็จะไม่มีปัญหาแล้วเราก็จะอินสตอลเข้าไปเราก็จะได้ Epic Game มาดังนี้นะครับพอเราได้ตัว Epic Game มาแล้วนะครับพอเราได้ตัว Epic Game มาแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ Library นะครับสักครู่นะครับต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับเพราะ Unreal Engine ในตอนลงตอนแรกเนี่ยเราจะใช้อินเทอร์เน็ตในการลงนะครับเพื่อนๆก็จะเลือกเวอร์ชันได้ถ้ายังไม่มีเวอร์ชันก็กดปุ่ม AddEngine version นะครับก็สามารถเลือกลงได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยแนะนำเป็น 5.0.3 หรือไม่ก็ 5.0.0 2ตัวนะครับในที่นี้ผมจะใช้ตัว 5.0.3 เป็นตัวสอนก็กดเข้าไปแล้ว install ปุ๊บโปรแกรมก็จะรันอัตโนมัติแล้วก็ auto install เลยนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถปี Unreal Engine และหลังจากที่ install แล้วเนี่ยในตัว Unreal Engine ก็กดไปที่ launch นะครับกด launch โปรแกรมก็จะรันUnreal Engine ขึ้นมานะครับทุกอย่างฟรีหมด